เพลียๆก็เปิดภาพมาช็อตแรกนะก็จะเห็นชายคนหนึ่งก็มีความโกรธแล้วก็ดูว่าหมอพูดอะไรกับเขาบางอย่างจะเห็นว่าหน้าเขาใช่ไม่รู้เรื่องในช่วงประมาณวัยทำงานนี่แหละครับก็เหมือนพนักงานออฟฟิศทั่วไปคือตอนนี้คนดูก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างวิตกกังวลเลยดูว่าเขาน่าจะเป็นโรคร้ายแรงตัดภาพมาอีกทีครับเขาขับรถมาถึงบ้านแล้วจะเห็นว่าอยู่ดีเขาก็ร้องไห้ออกมาค่อยๆร้องออกมาเรื่อยๆร้องออกมาเรื่อยเดี๋ยวนะเขามีประกันของเราด้วยๆเขามีครับมีไม่ว่าคนมีประกันดีแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อคนรู้ผลว่าตัวเองเป็นโรคร้ายคนมันคิดไปอยู่2 เรื่องครับคิดถึงอดีตที่ผ่านมาแต่ทำสิ่งโน้นบ้างสิ่งนี้บ้างสุขบ้างทุกข์บ้างจากอีกเรื่องนึงคิดถึงอนาคตจากภาพในหัวเขาตัดกลับมาเป็นรถครับเขาเริ่มใช้น้ำตาเหมือนเขาต้องเข้มแข็งเพื่อใครสักคนแล้วภาพที่ตัดต่อมาคือเขาเดินเข้าบ้านคนดูก็จะเห็นแล้วว่ามีแม่รออยู่ที่บ้านแล้วก็ทำหน้ายิ้มแย้มปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรื่องนั้นแม่เขาไม่มีสีหน้าเขาค่อยกลับมาทำงานเดิมตัดเข้าไปในห้องนอนเขาอันนี้จะเป็นอินไซต์ของคนว่าเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อและตามชีวิตจริงทุกคนนะทุกวันนี้ก็หาข้อมูล